สวนสวยๆแบบนี้เลยนะคะอันนี้ให้โปรเลย1ไม้ประมาณ41,900 บาทนะคะเป็นปั๊มไดอะแฟมซีสุดแรงๆแบบนี้เลยนะคะลูกค้าเอาไปเข้าสวนได้เลยคุณอะปักยางสูงเลยพัดลมแบบปักยางใหญ่นะคะลูกค้าเป็นหัวฉีดทองเหลืองชูเรค่ะบางแบบอ่อนอัวครับ ช่างอ่อนอัวแบบอย่างคักเลยนะคะอันนี้คือลูกค้ามารับที่หน้าบริษัทนะคะถ้าลูกค้าอยากได้ติดต่อแตงโมได้เลยนะคะเราเทสเครื่องเทสระบบก่อนขึ้นรถให้ลูกค้าก่อนนำส่งนะคะทุกเครื่องเลยนะคะลูกค้าไม่ต้องกังวลว่าจะใช้งานบ่เป็นเราสอนการใช้งานถึงหน้าบ้านไม่มีมัดจำเก็บเงินปลายทางนะคะ